เมืองการเวชภัณฑ์ ร่วมกับคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เสนอเครื่องพ่นยาหรือ Compressor Nebulizer เครื่อง Compressor Nebulizer ใช้เพื่ออะไรใช้เพื่อพ่นยาเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจอย่างเช่นโรคหอบหืดทำให้ยาเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจได้โดยตรงเครื่องนี้มีหลักการทำงานอย่างไรจึงได้ยาเป็นละอองเล็กๆออกมาตัวยาจะถูกสูบขึ้นผ่านช่องยาผสมกับอากาศที่อัดโดยที่ปั๊มลมเมื่อถูกอัดผสมกันก็จะกลายเป็นละอองเล็กๆสามารถใช้พ่นยาออกมาได้การใช้เครื่องนี้ต่างกับการพ่นยาปกติอย่างไรการใช้เครื่องนี้ทำให้ยาออกฤทธิ์ได้เต็มที่ออกฤทธิ์ได้เร็วให้ความชุ่มชื้นแก่ทางเดินหายใจแล้วก็ช่วยขับเสมหะอีกด้วยใครบ้างที่ไม่ควรใช้เครื่องนี้คนที่ไม่ควรใช้เครื่องนี้คือคนที่หมดสติหรือคนที่ไม่สามารถหายใจได้เองตามธรรมชาติส่วนประกอบของเครื่องพ่นยาเครื่องพ่นยารุ่นนี้ประกอบด้วยท่ออากาศฝาไส้กรองอากาศซึ่งภายในมีไส้กรองซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนได้ปุ่มเปิดปิดเครื่องช่องระบายอากาศอุปกรณ์เป่าปากและหน้ากาก PVC กระบอกใส่ยาซึ่งประกอบด้วยฝาท่อสูดอากาศหัวพ่นตัวถังยาซึ่งประกอบด้วยท่อส่งยาและช่องอากาศวิธีการใช้งานขั้นที่1ขั้นแรกนะคะเราก็จะตรวจสอบให้แน่ใจว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่ในโหมดปิดค่ะแล้วเราก็จะดูที่สัญลักษณ์วงกลมก็คือโหมดปิดเครื่องค่ะส่วนสัญลักษณ์เส้นตรงนะคะก็คือโหมดเปิดเครื่องค่ะแล้วก็มากดปุ่มสัญลักษณ์วงกลมนะคะโหมดปิดเครื่องก่อนใช้งานค่ะจากนั้นก็เสียบปลั๊กไฟเข้ากับเต้าเสียบเพื่อเตรียมพร้อมใช้งานต่อมาก็เป็นการเติมยาใส่กระบอกยาโดยเราจะเริ่มจากการเปิดฝากระบอกยาก่อนแล้วเราก็จะนำท่อสูดอากาศออกวิธีการนำออกเราก็จะเห็นสามเหลี่ยมตรงนี้โอเคหลังจากนั้นเราก็จะปิดทวนเข็มนาฬิกาจะได้ยินเสียงคลิกแล้วก็ดึงท่อสูดอากาศออกได้เลยแล้วก็จะเห็นสีน้ำเงินข้างในก็คือหัวพ่นแล้วก็ดึงหัวพ่นอากาศออกจากตัวถังยาขั้นที่2ขั้นนี้จะเติมตัวยาลงในถังยาในปริมาณที่กำหนดซึ่งในที่นี้เราจะใช้ปริมาณ5มิลลิลิตรความจุของถังยาจะอยู่ที่ 2-7 มิลลิลิตรโอเคแล้วเราก็จะมาเติมยาลงในถังยาหลังจากนั้นเราก็ประกอบหัวพ่นกลับเข้าไปในตัวถังยาแล้วก็ใส่ท่อสูดอากาศกลับเข้าไปในตัวถังยาแล้วก็บิดตามเข็มนาฬิกาจนได้ยินเสียงคลิกแล้วเราก็ใส่ฝาปิดกลับเข้าไปขั้นที่3ขั้นตอนนี้เป็นการสวมกระบอกยาเข้ากับหน้ากากพ่นยาโดยจะใช้ส่วนนี้ของหน้ากากพ่นยาสวมเข้ากับกระบอกยาจนแน่นในกรณีที่ใช้อุปกรณ์เป่าปากเราจะสวมช่องเปิดที่กว้างกว่าของอุปกรณ์เป่าปากเข้ากับปากของกระบอกยาจนแน่นขั้นที่ขั้นตอนนี้จะประกอบท่ออากาศโดยหมุนปลั๊กท่ออากาศเล็กน้อยและดันให้เข้ากับช่องใส่ท่ออากาศจากนั้นนำปลายอีกด้านของท่ออากาศใส่เข้ากับช่องใส่ท่ออากาศของกระบอกยาจากนั้นถือหน้ากากพ่นยาให้ตั้งตรงขนานกับใบหน้า
จากนั้นก็กดปุ่มเปิดเมื่อปั๊มลมเริ่มทำงานละอองยาจะถูกขับออกมาสูดหายใจเข้าไปเพื่อรับตัวยาขั้นที่ 5 กรณีที่ใช้เครื่องเป่าปากก็ใช้วิธีเดียวกันกับการใช้หน้ากากพ่นยาในขั้นตอนที่ 4โดยเสียบท่ออากาศเข้ากับช่องใส่ท่ออากาศของกระบอกยาถือเครื่องพ่นยาตั้งตรงขนานกับใบหน้าจากนั้นกดปุ่มเปิดเมื่อเครื่องปั๊มลมเริ่มทำงานละอองยาจะถูกขับออกมาสูดหายใจเข้าเพื่อรับตัวยาข้อควรระวังไม่ควรเอียงอุปกรณ์ในมุมที่มากกว่าหรือน้อยกว่า 45 องศาเพราะตัวยาอาจไหลเข้าปากหรือเครื่องอาจใช้การไม่ได้ผลเท่าที่ควรวิธีการดูแลรักษาทำความสะอาดเครื่องพ่นยาเราควรทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้งานเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวยาแห้งเป็นคราบอยู่ภายในถังยาซึ่งอาจทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของอุปกรณ์ลดลงแล้วก็ยังเป็นการป้องกันการติดเชื้ออีกด้วยค่ะก่อนอื่นต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าปุ่มเปิดปิดอยู่ในโหมดปิดแล้วก็ถอดปลั๊กไฟออกให้เรียบร้อยล้างอุปกรณ์เครื่องพ่นโดยถอดชิ้นส่วนของเครื่องพ่นออกมาแต่ละชิ้นและหน้ากากพ่นยาแล้วล้างในน้ำอุ่นและสบู่อ่อนจากนั้นล้างสบู่ออกด้วยน้ำร้อนและนำไปตากแห้งในพื้นที่สะอาดเครื่องพ่นยานี้ควรเปลี่ยนใหม่หลังจากการใช้งานมาแล้ว6 เดือนสำหรับปั๊มลมและท่ออากาศให้ทำความสะอาดด้วยผ้านุ่มชุบน้ำเปล่าบิดหมาดๆการเปลี่ยนไส้กรองอากาศหากพบว่าไส้กรองอากาศเปลี่ยนสีหรือมีอายุการใช้งานเกินกว่า60 วันก็ควรเปลี่ยนอันใหม่ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะถอดไส้กรองออกจากเครื่องปั๊มลมค่ะจากนั้นใช้สิ่งของปลายแหลมถอดเอาไส้กรองอากาศอันเก่าออกแล้วเปลี่ยนไส้กรองอากาศใหม่เข้าไปขั้นตอนสุดท้ายก็ประกอบฝาไส้กรองอากาศเข้ากับเครื่องปั๊มลม